ดีสวัสค่ะดีครับครับขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ปากฮีชแนลแนวนะคะอ่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นรีแคปหมาเห่าเครื่องบิน EP 4นั่นเองนะคะทุกคนคะช่วยทำมาหากินนะคะเลิกพูดแล้วค่ะ ขอบคุณนะฮะ คลิปนี้ ก่อนก็อยู่กันอื่นก็ขอบคุณ3 คนเช่นเคยอ่านะคะพี่ใหญ่ไปทำงานฉะนั้นเราก็ต้องเลยรับหน้าที่เปิดรายการให้พี่ใหญ่นั่นเอง ใช่ก็ก่อนที่เราจะไปรีแคป EP 4กันนั้นเราจะต้องทำพิธีกรรมเช่นเดิมนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนรายการปาคีชาแนลนะคะโดยการโอนเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรง หรือ subscribe like หัวใจแชร์นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนปาคีชาแนลโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะคนที่คอมเมนต์ยาวๆเราชอบอ่านมาอ่าก อืมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะอ่านทุกคอมเมนต์อือฮึเลยอาจจะแบบไม่ได้เข้าไปตอบทุกอันแต่ว่ารับรองว่าได้อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะโดยเฉพาะนะเรียกว่าชาวบ้านโพก้าแล้วกันเนอะน่ารักกับช่องเราอืมมากอืมอืมน่ารักโอเค ที่สุดน่ารักที่สุดอืม EP 4จบไปแล้วว่ายังไงดีเอาให้ต้นเรื่องก็คนที่แบบเดิมนะให้คนที่ไม่ได้มานานเริ่มอ๋ก่อนออืมก็ถามว่าตอนสนุกตามท้องเรื่องโดยที่เนื้อเรื่องมันก็ดำเนินตามค่อนข้างก็สูตรเหมือนกันมันเป็นสูตรสำเร็จบางอย่างอะเนาะนี่ในแง่ของมีการวางแผนจับชู้นู่นนี่นั่นมันก็เข้าล็อกแหละมันก็ต้องมีเหตุการณ์ที่แบบแต่ว่าเขาจะสร้างสถานการณ์ยังไงหมายถึงว่า ใช้วิธีการใดดีกว่าให้อืมเรารู้สึกว่าต่างจากเรื่องอื่นหรือสนุกสนานมากกว่าหรือว่าเข้ากับธีมของเรื่องให้มากที่สุดอย่างเงี้ยซึ่งคุณโจโจ้ก็เลือกใช้วิธีแบบเนาะคือล้อเลียนขนบละครอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามว่ามันเป็นทางถนัดไหมก็อาจจะเป็นสักส่วนหนึ่งแต่ที่ผมรู้สึกว่าคือเหมือนว่ามันก็คือมีความเป็นคนไทยอ่ะเราดูละครดูซีรีส์น้ำเน่ากันมาเยอะมากอะไรเงี้ยและการทำอะไรพวกเนี้ยซึ่งถามว่ามันซ้ำไหมมันซ้ำแต่แค่แบบ เปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนธีมเปลี่ยนอะไรให้มันดูสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าหมายถึงว่าในเรื่องของการที่ทำให้เรารู้สึกไม่รู้สึกว่ามันวนอยู่ในอ่างหรือว่าเป็นใช้วิธีเดิมๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีลูกเล่นเข้ามาเนาะถูกไหมไปฟอร์มทีมมีการแบบหน่วยว่างยาหน่วยดนตรีอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าทำให้มีการกระจายบทให้ตัวละครแล้วก็ทำให้มีแอคทิวิตี้ในการส่งรับส่งกันมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่อีพีนี้เอาจริงที่เห็นจริงผมรู้สึกว่าเป็นการกระจายตัวละครค่อนข้างดีนะหนึ่งบทอืมใช่อืมอย่างมอนในบทอาคีก็ดูมีอะไรให้เล่นมากขึ้นมีเนื้อมีหนังมากขึ้นไม่ใช่แบบเหมือนเป็นวอลแวร์อย่างเดียวคือเรารู้สึกว่าเราเห็นด้านอ่อนแอของเขาด้านที่เนาะพอเรียนจบแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆที่ได้ดีกันหมดอะไรเงี้ยตัวเองก็เหมือนอนาคตจะเคยรุ่งแต่ก็อืมแบบสุดท้ายก็มาเป็น อืมกู้ภัยซึ่งไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าคนที่เคยเป็นนักบอลนะเนาะเส้นทางอาชีพมันก็อาจความใฝ่ฝันก็น่าจะเป็นนักบอลอาชีพอย่างเงี้ยแต่พอไม่ได้ก็โอเคเข้าใจได้แต่ชอบการที่เขาขมวดเอาปม relationship บางอย่างที่รู้สึกว่าโอ้โหอืมอืมอืมเอามาวนอืมจนได้สุเอดท้ายก็คืออตัวของเวหาดันเป็นรุ่นน้องที่เคยชอบอัคคีซึ่งก็มันก็เซอร์ไพรส์เราแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะมีมันทำให้มีอะไรได้เล่นมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่นี้ คือแบบไม่ได้มาแบบลอยๆแล้วไม่ได้มีซับลองหรืออะไรแบ็กกราวอะไรมากอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่คือมีแบ็กกราวให้เรารู้สึกว่าเออมันต้องมีอะไรไปต่อได้อีกอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบอยู่ดีมาปิ๊งกันเฉยๆอะไรเงี้ยอันนั้นอกหักมาแล้วมาเจอนี่เราชอบเลยไม่ใช่ปรากฏว่ามันมีเรื่องราวสตอรี่มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวละครอื่นๆวันนี้ MVP ก็ต้องให้ส่วนตัวให้โอบนะ อืมอืมเหมือนกันคือโอบเล่นละเอียดคือไม่ใช่ว่าตัวนิวบี้หรือว่าเอ่เตตะวันไม่ดีแต่ว่าบทซีนอารมณ์มันกลายไปทางนั้นซะเยอะกว่าหมายถึงในเรื่องของการใช้ acting ในการแบบไม่ได้มีบทพูดเยอะแต่ว่าใช้สีหน้าในการเล่นอย่างเงี้ยใช้อินเนอร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคมันทำให้รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แม่งเลวจริงและแม่งเลวโดยสันดานจริงๆรู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดแหละแต่ว่าก็ไม่หยุดหรอกคนอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีซีนที่มันสามารถเรารู้สึกว่าเคมีของนิววี่กับเตก็ยังมีทำงานได้ดีอยู่ถึงแม้จะแบบไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่าโอเคมันยังไม่ถึงขั้นที่เขาจะต้องจีบกันรักกันอะไรขนาดนั้นเนาะมันแค่แบบเป็นปฏิสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ยังคงความสนุกอย่างต่อเนื่องงั้นรอติดตาม EP 5ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ดีมากรูปเป็นได้การเปิดที่พูดแทนพวกเราทุกคนดีมากไปแล้วถูกต้องวันนี้เราก็ไม่ต้องพูขอเราจะดเองแล้วมาใช้วิดีโอนี้จบแค่นี้เออ
พี่ป๊อปก็ดีพูดเทคมากนิคไงเห็นไหมอะไรอย่างนี้ป่ะบอกว่าออฟไม่ได้มาสลิปพอมาปุ๊บก็คือแบบรูปแบบใส่อย่างรัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ดีเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมจะลืมใช่ไหมมันเป็นโรคประเจำของคนออคนแก่แหละถามว่ามันจะน้ำหนักของการเล่นความตลกความคมอ่ะสู้EP 1ไม่ได้แน่นอนมันมีอืมความแบบมีหน่วงมีแบบมีความช้าๆมีความย้วยในบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนคือมันเป็นสูตรคลีเช่เป็นแบบว่าสูตรขนบแล้วกันนะละครในขนบไม่พอเป็นคลีเช่หรอกมันเป็นละครในขนบซึ่งเราก็สามารถที่จะเดาได้ แต่ก็ชอบตรงที่อย่างเป็นออฟพูดเลยว่าการที่เขาเอาไอ้พวกมุกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นมุกที่เป็นนอสตาเชียด้วยนะพูดถึงแง่หนึ่งนะเพราะว่าอืการเอามพูดถึงแบบว่าเพลงของพี่มาชาผู้ชายห่วยๆเอาเพลงของพี่ปานมิวสิกพี่ปานเอามาอืใช้อะไรอย่างมเงี้ยคือมันมีความที่แบบว่ามีความร่วมสมัยแล้วคนอีกยุคหนึ่งที่เป็นยุคเราอะนะมันก็จะแบบว่าก็โตมากับเพลงพี่ปานอะใช่ไหมใครเป็นเมียน้อยเนี่ยคือต้องเพลงพี่ปานเท่านั้นไอ้ยเพลงเมียหลวงก็เป็นเพลงพี่ปาน เมียน้อยก็เป็นเพลงของปนัดดาอะไรอย่างเงี้ยอะไรวุฒิเราก็รู้สึกว่าใช่ปนัดดาเทืองวุฒิเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบใช่เลยล่ะก็คือแบบมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบมันเหมือนกับเราอยู่ร่วมสมัยกับคนในปัจจุบันแล้วก็ต้องชมเรื่องการใช้ซาวด์ใช้เพลงของเขามากเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะแน่นอนคนที่ฟังเพลงเยอะดนตรีมันเข้ามาเมื่อกี้ฉากตอนสุดท้ายที่เขาไปปลอบใจกันอยู่ที่ลานจอดรถน่ะมันมันดีอ่ะมันดูมีความเป็นอินเตอร์ขึ้นมาทันทีเลย มันหลุดไปตรงนั้นเลยอ่ะมันกลายเป็นแบบว่ามันจะบอกว่ามันเป็นละครไทยแต่ว่าพอเราฟังดนตรีเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีความที่แบบว่ามีกลิ่นอายอินเตอร์เข้ามาโดยปริยายโดยการใช้ดนตรีตรงนี้เข้ามาเนี่ยเป็นการเลือกที่โอเคชาญฉลาดแล้วก็เป็นดนตรีที่แบบแค่ว่าฉันใส่เข้ามาเพราะว่าฉันชอบเฉยๆแต่มันใส่เข้ามาแล้วมันก็เสริมความหมายเรื่องแล้วก็ดึงอารมณ์ไปได้ด้วยอืมแล้วก็เนอกประเด็นเมียหลวงเมียน้อย อะไรอย่างเงี้ยเล่นชูเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกนะเพราะว่าจะบอกไม่สนุกไม่ได้หรอกถ้ามีประเด็นนี้ออกโหนกระแสปุ๊บเนี่ยคนไทยตามนะปัญหาครอบครัวรักคุดอกหักตีกันเนี่ยอย่าบอกเลยว่าฉันไม่ชอบคำซ้ำซากแต่พวกเธอตามตลอดนะจ๊ะเวลาโหนกระแสต้องพูดความจริงว่าเราก็ชอบอย่างนี้แหละมันเป็นนิสัยของเราในพื้นฐานว่าเราชอบแล้วเรื่องข้างบ้านชาวบ้านเอเรื่องป้าข้างบ้านเราบอกคนอื่นว่าเราไม่ชอบป้าข้างบ้านแต่เราก็มีความเป็นป้าข้างบ้านเราต้องแบบว่ามันก็เลยมา ต้องออโต้คริติกนะว่าจริงๆเราก็มีส่วนชอบตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นรายการอย่างนี้เอ่อธีมอย่างนี้มันก็จะไม่อยู่ในละครไทยจะไม่อยู่ในเมนสตรีมด้วยซ้ำไปรายการต่างๆนานาเนี่ยเพียงแต่ว่ามันเล่าได้อย่างสนุกเล่าได้อย่างอร่อยแล้วก็มันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องตั้งใจคิดเหมือนกันนะตามตัวละครว่าจริงๆแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทั้งสองตัวละครน่ะตัวของอาคินเองหรือไม่ก็ตัวเวหาเองเนี่ยเขาเหมือนมีปมในชีวิตนะ เขาต้องการจะพิสูจน์กับครอบครัวอย่างไอคินเนี่ยว่าครอบครัวว่าเขาเนี่ยได้ทำงานที่ดีได้แฟนคนที่ดีๆเป็นกัปตันเป็นอะไรต่างๆนานาพิสูจน์กับครอบครัวขึ้นมาโดยทำให้เขาถีบเองพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ให้คู่ควรกับคนคนนี้อีกคนหนึ่งมันเหมือนกับว่ามีบาดแผลในชีวิตเหมือนกันนะชอบรุ่นพี่โรงเรียนสุดหล่อนักฟุตบอลตอนนั้นน่ะม่อนอยู่บนฟ้านะเอออืมตัวละครของอาคีดีอยู่บนฟ้าเลยนะเวหาที่ชื่อว่าอยู่บนฟ้าเนี่ยอยู่ที่พื้นนะ ทุกคนมองไม่อืมเห็นไม่มีใครเห็นเขาแม้กระทั่งถ้าเกิดเพื่อนไม่บอกเอกก็จำไม่ได้ซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยมันนึกออกมารีมายออกเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เข้ามาลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างโอบการพูดกันต่างๆนานาเนี่ยมันไปเติม missing piece ของเขาได้อะ missing piece ของแต่ละคนได้ที่มันหายนะถ้าเราเชื่อในทฤษฎีของว่าเออการที่จะแบบว่ามีความสุขในชีวิตรักมันต้องหา finding the missing piece เนี่ยก็เขาก็จะมีความสุขเมื่อเจอ missing piece ของเขาแต่ก็เคย ฟังอีกคนหนึ่งพูดเหมือนกันจำไม่ได้ว่าเป็นอาจารย์อะไรพูดเรื่องนี้เหมือนกันเรื่อง finding the missing piece อะมันไม่จริงหรอกคือจริงๆแล้วคนเรามันจะมีความสุขได้ที่ตัวต่อเมื่อตัวเราเต็มเพราะว่าถ้าเกิดตัวเราไม่เต็มก่อนเนี่ยแล้ววิ่งหาแต่ missing piece เนี่ยเมื่อ missing piece หายไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเว้าแหว่งอยู่เหมือนเดิมแล้วทุกคนเองก็ไม่สามารถเข้ามาเติมตรงที่แหว่งของเราเองได้ก็เลยคิดว่าส่วนนี้เองอ่ะมันก็ต้องไปแก้ปมในใจของตัวละครที่ตัวละครทั้งคู่นะว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลยความรักมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง ไต่ไปหาคนที่มันสูงกว่าเราอะไรตรงเนี้ยเนาะเออมันอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าใน EP ต่อไปเพียงแต่ว่านะก็มันเห็นนะฉันเชื่อมความรักอะคนที่เราวิ่งตามที่ป๊อปพูดครั้งที่แล้วอะมันเรื่องอะไรนะMy The Best Best Friend Friend Wedding Wedding อะไรอย่างเงี้ยคือเรามักจะวิ่งตามคนอื่นเนี่ยจะเราหลงลืมไปว่าเอ๊ะมีใครวิ่งตามเราไหมเราวิ่งทางคนเดียวหรือเปล่าแล้วบางทีถ้าเราหยุดเนี่ยคนที่เดินตามเราอะคนที่เขาวิ่งไม่ทันน่ะอย่างโตโต้เนี่ย ก็อาจจะเดินตามมาก็ได้นะอืมคนที่เดินช้าคนที่มีอะไรน้อยกว่าเนี่ยอาจจะตามเราได้เหมือนกันในตรงเนี้ยอาจจะมาเริ่มจากการเป็นคนที่ยืนข้างๆยืนใกล้ๆก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าเรายังวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งฟ้าอยู่เนี่ยปุ๊บเนี่ยก็คงจะไม่ได้เออก็เลยแบบไปมีประเด็นที่ถึงแม้ว่าจะแบบเมียหลวงเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยเล่นชู้นพนภาก็มันมีอะไรให้เราคิดว่าตัวละครย่อมมีเหตุผลของเขาแล้วก็เราจะไปจัดเขาก็ต้องมองว่าถึงที่เราตั้งคำถามในพีที่แล้วเนอะว่าตัวละครอย่างพี่ไลออนเนี่ยทำไมเหรอมันมากกว่าตรงเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่าทำให้ถึงคนคนหนึ่งถึงไม่มั่นใจตัวเองถึงขั้นต้องคบซ้อนเนี่ยจริงๆเขาอาจจะไม่มั่นใจตัวเองก็ได้นะว่าไม่มีใครที่จะรักเขาจริงอ่ะอาจจะมาจากเหตุผลอื่นๆว่าเคยเห็นความรักที่ไม่สมบูรณ์มาก่อนการที่คบอยู่คนเดียวมีคนเดียวเนี่ยปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกทิ้งหรือเปล่ามันก็เลยกลายว่าต้องคบซ้อนคบไปเรื่อยๆโดยที่ว่าอย่างน้อยๆวันหนึ่งก็อาจจะว่าคนนี้ไม่อยู่ก็เป็นไรซิมก็มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไว้เป็นตัวสำรองมันก็อาจจะเป็นไปได้ในที่เรามองมิติของคนตรงนี้อืมให้ดูหน้าบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยแตะตรงอื่นแต่ต้องชมเหมือนกันว่าดูอีพีนี้ชอบโอบมากๆโอบเล่นดีมากคมมากท่าหลักท่ารองการใช้สิ่งที่ไม่ใช่คำพูดเนาะวจนภาษาเนี่ยแววตาต่างๆนานาเนี่ยดีมาก แล้วก็มีการเปลี่ยนเสียงการที่หน้าเจือนมันรู้สึกเลยว่าเขาดำดิ่งกับตัวละครตัวเนี้ยมันเขารู้สึกแบบนะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวละครตัวนี้มันต้องแบบพอโดนฉีกหน้าต่อหน้าคนอื่นเนี่ยมันจะต้องแบบนะดูไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องอีกอารมณ์ตรงหนึ่งตอนสุดท้ายอ่ะมันก็ขำไม่ออกนะตรงที่ว่าเฮ้ยคนคนเนี้ยอีกคนหนึ่งนะพูดถึงตัวนิววี่เองอะไรอย่างเงี้ยจริงแต่ว่ารู้สึกว่า มันยังไปถ้าพูดถึงเรื่องการแสดงนะมันยังไม่ลึกเท่ากับที่โอบเล่นละกันพูดอย่างนี้ดีกว่านะมันยังไม่ลึกเท่าที่โอบเล่นเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้อง drive ถึงขั้นว่ารู้สึกแบบ disgusting อ่ะมันรู้สึกแบบขยะแขยงรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนอืดอยากจะผะอมอ้วกแต่ประอมใช่รู้สึกว่าอยากจะสำรอกมันออกมาเนี่ยไอความรู้สึกที่ว่า4 ปีที่คบผู้ชายผิดนี่ไปมันยังไม่เห็นมากขนาดนั้นในการที่จะ drive ตัวละครให้มันอ้วกออกมาเพียงแต่ว่าอ้วกออกมาเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพียงแต่ว่าระหว่างทางที่จะ drive อารมณ์ขึ้นไปนะยังน้อยกว่าการที่เอ่อยังไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเลเวลมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้รู้สึกว่าการลุกไปอ้วกอะมันเป็นความรู้สึกจริงๆโอเคนู้นนะอืม ประเด็นที่เจมส์พูดเมื่อกี้นะต่อเนื่องเลยแล้วกัน คือปอรู้สึกว่ามันก็จัดระเบียบกันยากนิดนึงด้วยความที่คอมเมดี้จัดมากอืมที่พอถึงซีนที่มันจะต้อง drive อารมณ์ปุ๊บเนี่ยเวลาแอร์ไทม์ตรงนั้นอ่ะมันกระชับด้วยปอคิดว่าไอการ drive อารมณ์มันเลยก็ยากไปนิดนึงคือจริงๆทั้งมวลอ่ะเราต้องปอมองว่าเรามองเป็นก้อนใหญ่ๆเลยตั้งแต่ EP 1ไล่มาตรงเนี้ยเนอะการที่ การที่เห็นคาแรคเตอร์ของตัวคณิตนะกับตัวเวครับหาแล้วก็ตัวโอบชื่อในเรื่องชื่ออะไรนะไลออนไลออนพี่สิงโตใช่ไหมอืมพี่ไลออนแล้วก็พี่โตโต้ก็ชื่อเหมือนหมาน้อยนะคือมันบอกคาแรคเตอร์ไงของแต่ละคนซึ่งอืม ถ้าเรามองแต่ต้นจนถึงตอนเนี้ยมันก็จะเห็นความชัดเจนแหละว่ากาเมสุมิชฌาจารา มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างที่เจมส์บอกว่าแบบโอ้โหทุกคนน่ะมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วเราก็เห็นเรียกว่ารอบๆตัวเราเชื่อเหอะประสบการณ์จะทางตรงทางอ้อมมีกันหมดนั่นแหละซึ่งจริงๆคีย์ของตัวโอบอะพูดออกมาแล้วว่าทำไมถึงคบซ้อนก็อยากได้ความตื่นเต้นไงอืมหนึ่งเมื่อคบใครคนหนึ่งมา4 ปีมันจืดไง เอออยากได้ความตื่นเต้นแต่ทีนี้ความตื่นเต้นตรงนั้นน่ะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าตื่นเต้นบวกกับคนคนนั้นแล้วมันเป็น missing piece ของชีวิตที่จะ move on ไปต่อแล้วก็แยกออกไปเพื่อที่จะแบบตัดตัดลมเก่าขึ้นลมใหม่ไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งเรื่องอ่ะก็ทำให้เราเห็นแหละว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าตัวตัวไลออนน่ะเขากำลังจะ move on พอดีแต่ป๊อบชอบตรงที่เรื่องให้รายละเอียดเราว่าคบคนไหนมานานแค่ไหนแล้ว อืมอืมคบกับตัวคณิตมา4 ปีคบกับตัวเวหามา1 ปีอ่ะมันนานเกินไปกับการคบซ้อนที่จะตัดสินใจว่าฉันจะฉันจะไปกับเธอนะแล้ว1 ปีมันก็นานเกินไปสำหรับคนคนหนึ่งที่จะแบบเฮ้ยทนอยู่กับคนคนนี้มานาน1 ปีแล้วมาโดนแหกแบบนี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงต้องยอมรับเลยแบบที่ด็อกเตอร์พูดเลยคือ เราเรายังไม่รู้สึกอินกับการแสดงของตัวละครอื่นๆยกเป็นตัว
โอบเนาะตัวไลออนอืนั้นมเนี่ยเราคิดว่าเขาชัดเจนคือเราเห็นแล้วเรารู้ว่าการการโดนแหกหน้าแบบนี้การโดนจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้และการต้องเสียคนสองคนไปพร้อมๆกันแบบเนี้ยมันเขามันมันเห็นความโทนของการเปลี่ยนจากการที่น้องเวหาเดินออกไปแล้วกลับเข้ามาเป็นคณิตแล้วเงยหน้ามาแล้วสีหน้าที่มันเกิดขึ้อืมนน่ะแบบมันพลิกเลยอะไรเงี้ยซึ่ง ถ้าพูดถึงเรื่องบทอ่ะเขาก็ค่อนข้างปูมาให้มันมีเหตุและผลมากพอแหละที่ตัวละครมันจะไปต่อแบบไหนแล้วมันจะโดนทิ้งแบบไหนแล้วก็ในมุมที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่าคนน่ะจะเรียกว่าคนที่ใช่ไหมยังไม่ใช่คนที่ใช่แต่คนที่มีคนหนึ่งยืนข้างๆเสมอในยามที่ตัวเองอยู่ในจุดดิ่งอ่ะ ตรงเนี้ยปาคิดว่าอ่าการผูกอารมณ์ของคนสองคนเนี่ยทำมาได้ดีตั้งแต่ EP แรกๆเนอะจะขำมาจากเริ่มแบบว่ามี EP หนึ่งที่กินไวน์สลบไปที่ไม่มาหาที่บ้านใช่ไหมแล้วกับการอุ้มไปไว้บนเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งปาคิดว่าการการผูกพันของตัวละครสองตัวเนี้ยทำได้ในเลเวลที่กำลังดี เออเวลาเวลาเตกับนิวอยู่ด้วยกันอะเราจะรู้สึกว่าการการแอคของเขาอะมันส่งกันแต่เขาเคมีการดีดรายที่จะไปถึงจุดที่อาจลุกไปอ้วกอันนี้พอเข้าใจได้คือมันอีกนิดหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วซีนมันป้อนนะป๊อบชอบซีนนี้นะตอนที่ทุกคนออกมาทีละคนทีละคนทีละคนประกบเหมือนกับออกเหมือนออกฉากละครเวทีอะนะอืมฉันยืนตรงนี้ฉันเล่นดนตรีไอ้นี่ออกมาแบบพูดบทนี่นั่งอยู่ตรงกลางประกบกันเตมายืนอยู่ข้างหลังตรงหัวอย่างนี้เลยนะในขณะที่ดนตรีอ่ะอีไอตอนแรกที่เข้ามาก็คือเสียงชัดร้องมาเลยแบบว่าการแบบว่าอะไรใช่ไหมจำเนื้อเพอืมลงไม่ได้อะนะผู้ชายแต่ห่วยผู้ชายห่วยๆในขณะที่ผู้ชายห่วยๆคนนี้โดนจับได้แล้วตัวคณิตมาแบบพูดเคลียร์หมดแล้วว่าแบบรู้แล้วอะดนตรีอันนั้นเป็นแค่แบ็กกราวด์ผู้ชายห่วยๆอะ ๆในขณะที่ดนตรีอีกดนตรีหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่เพลงเป็นมิวสิกที่แล้วก็เป็นซาอืมวด์เป็นซาวด์เข้ามาในเรื่องแล้วการถ่ายภาพมุมกว้างแล้วทุกคนน่ะแอคข้างหลังแบบเฮฮามากเลยนะแต่ตัวสองตัวเนี่ยนิ่งอันใช่เนี้ยชอบวิธีการดีไซน์เขานะมันทำให้เห็นห่วงคือมันจะคอมเมดี้แค่ไหนคนอื่นต่อให้รู้ว่าเพื่อนมันอกหักแต่จิตใจเรามันไม่แตกสลายเหมือนในคนที่มันโดนหรอกเอออืมอืมแต่ตอนเนี้ยคนสองคนที่มันนั่งข้างหน้ามันโดนอยู่ไงแล้วการใช้ซาวด์เข้ามาแบบนั้นซาวด์จังหวะนั้นโอเคดนตรีดีด้วยแล้วการที่ข้างหลังมูฟโคตรเป็นแบบสีสันเฮฮาคาแรคเตอร์แบบยังฟิลคอมเมดี้อยู่ป๊อกคิดว่าอืมมันสร้างคอนทราสต์ที่ดีที่เกิดขึ้นตรงนั้นแต่แบบโอบได้ดีละอีกนิดนึงป๊อกรู้สึกว่านิววี่ตรงเนี้ยถ้าดิ่งลงไปตรงนี้นิดนึงเลยนะซีนต่อไปมันจะสมูทเลยอีกนิดเดียวเอง ซึ่งทั้ง EP เนี่ยปอก็คิดว่าจังหวะคอมเมดี้มันไม่คมเท่ากับ EP อื่นแต่มันก็มามีตรงเนี้ยที่มาเสริมให้เนื่องจากว่ามันจะคอมเมดี้จ๋ามันก็จะจ๋ายากละเพราะว่า EP นี้มันว่ากันด้วยเรื่องของการจับได้โดนโกหกเสียใจเนาะอืมอืเออมอืมอืมมีดราม่าเข้ามาเลยเออแล้วก็ไปถึงตอนจบซึ่ง ผมก็มองว่าแบบบนดาดฟ้าที่เราปกติมักเราเห็นซีรีส์ทั่วๆไปที่เห็นบนดาดฟ้าเรามักจะเห็นซีนสวยๆฉากสเขาจะไปวยๆใช่ปะรักกันอืเออมแต่อันเนี้ยโลเคชั่นมันโอเคนะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่หาแบบดาดฟ้าสวยๆวะสองคนนี้มันจะได้แบบว่าปลอบใจกันใช่ป่ะแต่ในอีกมุมหนึ่งพอมนั่งคิดว่ะมันมันสะท้อนสภาพความเรียวดีนั่งบนท่อกำแพงมีรอยร้าวแบบว่า อืมอะไรไฟไฟแบบไฟไฟเมืองหลวงนะที่เป็นแบบสีสันอะไรของมันว่าไปเออก็รู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์ในมุมที่แบบคนคนหนึ่งมันพังอยู่มันจะมาอืมสวยทำไมแล้วแบบก็เรียวๆมันอย่างนี้แหละนั่งบนท่อระบายน้ำหรือท่ออะไรไม่รู้ข้างหลังกำแพงก็แบบว่าสีถูรูถูกกังแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ปอรู้สึกปอคิดว่ามันอาจจะเป็นความตั้งใจของผู้กำกับก็ได้นะกับการที่ผ่านมาทั้งหมด
คือลองคิดถึงความเป็นจริงว่าคนที่มันจับแฟนคบกันมา4 ปีอะต่อหน้าต่อตาแล้วต้องจับเหตุการณ์ทั้งวันอะรับอารมณ์ตรงเนี้ยน้ำตาไม่มีเลยอะเพื่อที่จะไปปล่อยตอนสุดท้ายอะว่าแบบเฮ้ยอย่ามาทำดีตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าต้องร้องไห้แน่เลยแล้วก็ปล่อยน้ำตาออกมาซึ่งมันก็เป็นมันก็เป็นการดีไซน์อีกอย่างหนึ่งในการส่งอารมณ์ถึงคนดูแล้ว ถามว่ามันโศกขนาดนั้นไหมเปาก็คิดว่ามันไม่ได้โศกขนาดนั้นแต่ด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นคอมเมดี้อะนะก็เลยคิอืมดว่าขนาดเนี้ยมันอาจจะกำลังพอดีกับเรื่องในการที่ปูมันตั้งแต่ EP 1จนถึง EP เนี้ยอยู่ดีจะมาเบรกปุ๊บดิ่งเลยอะมันก็อาจจะเอ๊ะอาจจะขัดกันไหมอะไรเงี้ยดูแต่หักดิบในมุโทนไปหน่อยมป๊อปนะอืมแต่ในมุมป๊อปอยากจะเห็นมันดิ่งนะอยากจะรู้ว่าอ่าถ้าเกิดคอนทราสต์แล้วมันดิ่งไปเลยอะมันอาจจะให้อารมณ์เราอีกแบบหนึ่ง ที่รู้สึกว่าแบบเรียวมากขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยนะสำหรับป๊อปก็ประมาณนี้แหละมีใครจะแจมมีดีใครจะแตะอะไรไหมคะไม่แต่วันนี้แต่ไม่รู้ขออีกอย่างหนึ่งคือน้องเบหาวันนี้ก็โอเคนะได้เฉิดฉายอยู่นะมีหลายซีอืนที่มบทค่อนข้างเยอะวันนี้ก็ค่อนข้างอย่าลืมว่าเขาต้องดีเฟนต์ตัวเองเนาะนู่นนี่นั่นแล้วก็เรื่องราวของเขาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยผมว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่ทำได้ดีตามหน้าที่ที่ต้องทำในซีนอารมณ์ที่ผมเห็นนะถืออืว่ามถือว่าสอบผ่านทีเดียวใช่อืมอืมประมาณนี้พอเห็นต่างคือรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงแต่ว่าอืนั่นแหละประสบมการณ์น้อยมีความรู้สึกใช่ว่าประสบยังชั่วโมงบินน้อยได้ขนาดนี้ผมโชว์บิก็โอเคนน้อยนะส่วนตัวนะอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันอย่างบทแต่บางทีอะบทมันโอเคนะจำไม่ได้คำพูดที่เขาพูดกันหนึ่งปุ๊บมันเขียนว่าอ๋ออย่าไปทำอย่างนี้กับใคด่าเลรอีกยด่าเลเออยด่าเลอะไรอย่ายงเงี้ยเดินอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าช่วงที่มันสับอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยบทมันคมบทมันแบบเฉียบนะแต่ใช่ว่าใช่มันบทอารมณ์มันมันสวยเพียงแต่ด่าว่า เลยแล้วก็ดึงมาก่อนแล้วก็บอกว่าไม่ได้จะด่าแค่อยากให้รู้ว่าเราไม่ควรจะต้องเป็นตัวเลือกของใครอะไรประมาณเนี้ยอืมอืมอะไรเงี้ยกูการด e ลิเวอร์มันก็ยังไม่ถึงอะตรงเนี้ยมันยังอืไม่เห็นอยู่ว่ามน้ำหนักของการกีแอนเทคไม่ว่าตอนที่เล่นกับพี่ไลออนหรือการที่เจอกับอาคานีเองมันยังแบบอัคคีน้ำหนักคนละอัคคีอย่างกันอาคีอืตรงกับพี่มแต่ถ้าอาคีเองก็อัแบบว่ายัง ปรีทางอัปรีทางใช่นี้ใช่ใช่โยนมาทางนี้จ้ะนั่นแหละคือรู้สึกว่าเขายังเนอกชั่วโมงบินน้อยอาจจะต้องมีตรงอืมส่วนหนึ่งที่ว่าความละเอียดมันยังไม่ถึงมันจังหวะน้องยังไม่คมอืมเท่าที่ควรด้วยคือซีนแล้วก็คือแล้วก็จังหวะไอ้นี่ด้วยคัตติ้งไทามมิ่งตรงนั้นอ่ะมันไปแบบปุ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 บแบบอืกอดปุ๊บมอืมตัดแล้วรับหน้าน้ำตาไหลเลยอะไรเงี้ยซึ่งอะไรเงี้ยมันไม่มีจังหวะแบบนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่อะไรเงี้ยอืมมันไม่มีให้มันไม่มีจังหวะที่มันแบบเรียงไม่มีจังหวะอารมณ์ให้ค่อยๆพุ่งอ่ะไต่อารมณ์ขึ้นไปมันไม่มีไต่อารมณ์เท่าไหร่อืมแต่โดยรมันไม่วมก็จะเป็นมีเวลาให้ฉันโรลเลอร์คอสเสียใจไม่มีเวลาให้ฉันได้เสียใจเลยอะไรอย่างเงี้แต่ยแต่โดยรวมมันก็จะเป็นโรลเลอร์คอสเตอร์อยู่นะในสไตล์ของคุณชิชากรอืภูเขาทองมอืม ก็คือมีทุกอย่างอ่ะในในอืมอีพีเดียวทุกอารมณ์อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็คือยังคงสำหรับปอปอนี้ไว้คิดว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ไว้ดูสนุกอ่ะอืดูมแล้วแบบอืมขำดูแล้วแบบดูเพลินๆดูแล้วแบบใครเครียดอะอารมณ์ฟิลนั้นแล้วอืมก็มันเป็นคอมเมดี้นะเนาะใช่ใช่ใช่ก็ต้องดูแต่ก็เป็นอีพีต่อไปว่าความดราม่าหรือความอย่างอื่นมันจะมีมากขึ้นไหมหรือจะแบบหรือว่าเขาจะอีโตโต้จะเริ่มจีบยังไงลุกยังไงอะไรตอนนี้อืมว่ากันความสจริงนุกสนานอีจริงๆแล้วมันก็กแบบหนึ่งเป็นอะไรเป็นคอมเมดี้ที่มันค่อนข้างจะเรียวนะพวกงานคุณโจโจ้เนี่ยอืเรียวดิบมอะไรอย่างเงี้ยนะจับเตตะวันมาเป็นแบบเตตะวันภาคแบบสิ่างนี้ได้เนี่ยนะกักขระเหลือเกินเนี่ยทำได้แบบว่านะภาพพจน์ของคนที่แบบว่าเป็นคนที่สุภาพพูดเพราะอะเตตะวันน่ะเขาถูกเรียนสั่งสอนไม่ให้พูดเพราะนะเขาไม่เป็นคนที่แบบอย่างเงี้ยแต่นางเป็นคนอืม ปากไวนะจ๊ะแต่คนว่าคนฝากไปก็ฝากช็อตอยู่แล้วตรงเนี้ยแล้วก็เขาก็เล่นจับประเด็นหลายๆอย่างที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่จะบอกว่าที่พูดมาแล้วว่ามันเป็นประเด็นที่เราไปพูดกันในโหนกระแสได้อ่ะออกรายการทีวีอ่ะเออดูข่าวที่ทีวีมันก็จะมีข่าวอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เห็นได้ในชีวิตประจำวันเนาะมันมีความเรียวตรงนี้แหละหรือว่าเปิดตัว EP เนี้ยด้วยการแบบว่าลูกคุณไม่ได้น่ารักกับแบบสัตว์ทุกคนนะมันเป็นเรื่องที่จริงๆนะตรงเนี้ยจะมีอืมแล้วมันมีก็เห็นกันอยู่จริงๆจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยโดอืมนแบบแรงมากอ่ะแบบเด็กถีบอ่ะโดนเด็กถีบอ่ะ จริงมันแบบเฮ้ยแบบมันเห็นมาสะท้อนไงแล้วก็เป็นเล่าเรื่องที่เป็นจริงๆด้วยโอเคยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะแต่ตอนแรกๆคิดว่าคุณทิชากรจะเอาลงยังไงอีเด็กคนเนี้ย
ใช่นิววี่ก็จะแวดไม่ได้อ๋อใส่พี่เตเข้ามาให้ใส่ก็คือพี่โตโต้เข้ามากำลังดี ก็เลยก็เลยแบบเป็นเหมือนว่าสร้างความดีให้โตโต้เข้าอืซีนมาด้วยอะไรมเงี้ยก็ถือใช่ว่าโอเคใช่ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีอืมแล้วเพราะการกำกับเด็กกันเนาะมันก็นิดนึงเข้าใจเออบวกกับบริบทแวดล้อมก็มันยังไม่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดกับเด็กคนนี้เท่าไหร่อืมใช่ใช่มันบอแต่ก็เป็นเหแวร์จริงแหละตุการณ์ที่แต่ว่ามันไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นอ่ะเอมันยังไม่ถึงอสุดมันยังไม่ถึงขีดอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าโอเคเอาเข้ามาเพื่อจะสร้างสถานการณ์ให้มันรู้สึกว่าสร้างสถานการณ์ให้โตโต้ทำแบบนี้แล้วก็อืมสร้างให้สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงว่าจริงๆในชีวิตจริงก็มีแบบนี้จริงๆนะใช่ใช่ถึงได้บอกใช่ว่ามันใช่ก็นั้นนอกจากว่าจะเป็นเรื่องที่ดูตลกขบขันแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นความจริงในสังคมไทยหลายๆอย่างแต่ตอนด้วยแหละหแต่ลายๆประเด็นตอนนี้ยังแต่ตอนนี้EPนี้ยังไม่ได้ไปกู้เลยใครนะอันนี้กู้ใจเนี่ยไม่ได้กู้ภัยเลยนะจ๊ะจริงๆแล้วว่าไอซีนน้องน้อยเนี่ยนะบนเครื่องบินน่ะถ้าเกิดทำให้เรารู้สึกกดดันน่ะกับการเด็กเล่นสนมากๆอ่า ถืออมยิ้มเข้ามาพี่โตโต้จะเป็นฮีโร่เลยนะอืมคืออืแบบจะดูแบบมดูหล่อขึ้สำหรับนมาทันทีทุกคนในเลยอะ สำหรับทุกคนในตรงนั้นนะถูกไหมล่ะไม่ใช่แค่สำหรับดิวี่เขาใช่ไม่ใช่ใช่สำหรับแบบไม่ใช่แค่คณิเด็กนะตคนเดียวคือทุกคนที่แบบสีหน้าท่าทางอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดมันรู้สึกว่าบิวแบบจนรู้สึกแบบเฮ้ยเอาไงดีวะ หรือถ้าให้เป็นคอมเมดี้ไปเลยคือทุกคนในลำคือตบมือไปเลยอืม อะไรอย่างนี้เพราะว่าประมาณนั้นละครของโจโจ้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแบบมันไปอืสุดกว่านี้มได้อะมันเพราะตอนที่เห็นฉากเด็กอะนึกถึงฉากในเรื่องของดาริทุตซี่ไงมันจะมีฉากหนึ่งที่ในอ่ร้านอาหารานะที่แบบว่านางเอาข้าวไปพ่นใส่โต๊ะข้างๆนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวอยู่อืมมันคือไปสุดขนาดนั้นได้มันสามารถที่แบบล้นได้เกินได้มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้แล้วก็นะมันเป็นลายเซ็นของเขาว่าที่ฉากตอนภูเขาทองอืมอืมก็รวมๆก็แค่นี้เนาะอืมอ่ะสำหรับ โอเค EP4นะจ๊ะอ่าก็ไม่นั่นก็ ใช่สั้นนะ ไม่เคยสั้นนะช่องเนี้ยบอกว่าจะสั้นแต่ก็ไม่เคยสั้นอืมใช่อ่าโอเคค่ะก็เป็นความคิดของพวกเรากับนะหมาเห่าเครื่องบิน EP4ส่วนทุกคนนั้นที่ฟังอยู่คิดยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างนะคะว่าแบบโอเคพี่คิดต่างกับพี่นะหรือคิดเหมือนกับพี่อืมอะไรยังไงหรือแบบได้ข้อมูลตรงไหนอะไรที่มาแตกต่างจากเราก็มาแชร์กันนะอืมคะก็ ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามปากฮีชาแนลในทุกๆเรื่องตอนนี้เราก็ทำนะเรื่องนี้และเรื่องอื่นๆด้วยก็ฝากติดตามเรื่องอื่นด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับผู้มีพระคุณเชิญค่ะเราจะต้องทำตัวเหมือนอาค่ะอืมนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนรายการโดยการโอนเข้าสู่บัญชีนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังนะติดตามเราไลค์หัวใจแชร์แล้วก็ยังติดตามพวกเราในทุกๆช่องทางในแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะคะก็วันนี้ปากพีชาแนล3 คนแอบเหงานิดนึงไม่มีพี่ใหญ่ก็พี่ใหญ่ขอลากันไปแบบเหงาๆสวัสดีค่ะสวัสดีสครับ วัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาไว้เจอกันอีกนะยคะสวัสดีค่ขอบคุณครัะบ